กรณ์ที่อยู่ทางป่ายิ้วป้อมรีป่าตึงแล้วก็ดอยสะเก็ดต่างๆแล้วก็ใช้แหล่งน้ำธรรมชาติคิดว่าเราไม่ได้ผ่านกระบวนการเลยเอามาถึงการรดน้ำต้นไม้ก็พืชก็ผักที่เราเอาไปเอาเจริญเติบโตแล้วก็เอาไปขายอย่างเงี้ยถามว่าเราเองก็เราก็ไม่ทราบนะดินเองก็เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางมอแก้วฟ้าหลวงทางท่านข้าราชการที่ได้มาให้ความรู้